นอกจากการสนับสนุนช่องของเรานะครับผ่านการกดไลค์กดแชร์แล้วก็ Subscribe นะครับผมปัจจุบันนะครับผมช่องของเราได้เปิดช่องทางใหม่ๆนะครับผมเพื่อให้ผู้ชมนะครับผมและแฟนๆของช่องนะฮะสามารถให้การสนับสนุนช่องเล็กๆช่องนี้นะครับให้ได้ไปต่ออย่างต่อเนื่องนะครับและมั่นคงนะครับผมด้วยระบบสมาชิกนะครับผมที่ช่องเราเพิ่งเปิดขึ้นมานะฮะซึ่งทุกคนสามารถที่จะกดสมัครนะครับผมสมาชิกนะครับผมที่ปุ่มจอยนะครับผมหรือปุ่มสมัครสมาชิกนะครับผมที่มุมขวาล่างใต้คลิปนะครับผมหรือมุมขวาบนในหน้าต่างของช่องนะครับผมเพียงเดือนละ50 บาทเท่านั้นนะครับผมโดยมีสิทธิพิเศษมากมายไม่ว่าจะเป็นตราประทับแสดงระดับหลังชื่อนะครับผมเป็นรูปเรือชิปเปอร์ที่ออกมาแบบอย่างสวยงามนะครับผมพร้อมกับอีโมจินะครับเป็นรุ่นพี่แฮมชิปเปอร์นะครับผมสุดน่ารักนะครับซึ่งใช้ในการพูดคุยนะครับผมในช่องคอมเมนต์พร้อมสิทธิพิเศษต่างๆมากมายที่กำลังจะตามมาในอนาคตนะครับผมอีกอย่างหนึ่งคือทั้งการชมคลิปแบบ Exclusive นะครับก่อนใครนะครับผมหรือโอกาสที่จะได้ทำกิจกรรมต่างๆร่วมกันในอนาคตนะครับผมก็สำหรับสมาชิกเท่านั้นนะครับผมที่เก็บสิทธิ์นี้เอาไว้ให้กับทุกๆท่านนะครับแต่หากระบบสมาชิกยังไม่หนำใจนะครับผมเรายังมีช่องทางอื่นให้สนับสนุนกันนะครับผมไม่ว่าจะเป็นระบบซุปเปอร์แตงนะครับผมซึ่งหากผู้ชมเนี่ยเจอสัญลักษณ์นะครับรูปหัวใจนะครับผมที่มีดอลลาร์ไซน์นะครับผมหรือสัญลักษณ์รูปเงินดอลลาร์อยู่เนี่ยข้างใต้คลิปใดคลิปหนึ่งเนี่ยสามารถที่จะคลิกนะครับผมเพื่อโดเนทนะครับผมแทนคำขอบคุณนะฮะเพื่อเป็นการสนับสนุนช่องได้นะครับหรือจะเป็นการโดเนทนะครับผ่านบัญชีธนาคารนะครับผมซึ่งได้ใส่รายละเอียดเอาไว้แล้วนะครับข้างใต้คลิปนี้นะครับผมเอาไว้ที่คำบรรยายใต้คลิปนอกจากนั้นนะครับผมเรายังได้เปิด Line Open Chat นะครับซึ่งชื่อว่า ACS Channel Family นะครับผมก็เลยขอเชิญชาวช่องทุกคนนะครับผมเข้าร่วมห้องแชทได้โดยไม่มีค่าใช้จ่ายใดทั้งสิ้นนะครับผมเอาไว้พูดคุยแลกเปลี่ยนข่าวสารกันนะครับผมในครอบครัวของเราและผมได้จัดทำสติกเกอร์ลายรุ่น Lovely พี่แฮมนะครับชิปเปอร์นะครับเอาไว้เป็นสติกเกอร์ที่ใช้พูดคุยกันด้วยนะครับจะได้ใช้คุยกันในกลุ่มก็น่ารักดีนะครับผมหรือจะเอาไปใช้คุยกับเพื่อนๆส่วนตัวก็ได้นะครับไม่ติดอะไรเลยนะครับผมตั้งใจทำออกมามากๆนะฮะเพียงชุดละ35 บาทเท่านั้นนะครับผมใช้ได้ตลอดชีพนะครับผมก็หวังว่าทั้งหมดนี้นะครับผมจะเป็นเรื่องราวดีๆที่จะเกิดขึ้นกับช่องของเราและชาวช่องของเราทุกคนนะครับผมเพื่อมุ่งหน้าต่อไปสู่ปี 2023 ปีนี้และก้าวต่อไปด้วยกันอย่างมั่นคงนะครับผมอย่าลืมสนับสนุนกันนะครับขอบคุณครับสวัสดีครับยินดีต้อนรับสู่ช่อง ATS Channel นะครับกับพบกันหาการ reaction นะผมวันนี้อยู่พี่แฮมนะครับกับการท่านซีรีส์เรื่องทำนายทายทัพ EP ที่ 9 นะเราส่ง EP จะจบแล้วไม่อยากให้จบเลยแต่เดี๋ยวมันก็นะงานเรียนต้องมีวันเลิกราแต่ไม่เป็นไร EP นี้มันจะเปิดตัวคนร้ายแล้วคนร้ายตัวจริงคืออะไรก็เหมือนกับที่เราเดากันมาตั้งแต่แรกแหละครับว่าคนร้ายตัวจริงคือหมอการแล้วคิดว่าเกี่ยวกับการแย่งตำแหน่งผู้บริหารก็เป็นอย่างนั้นจริงๆเนาะตามหน้าไพ่เลยราชาดาบตั้งแต่ต้นนะฮะก็เหมือนที่พี่แฮมเดาไว้แต่เดี๋ยวมาดูดีกว่าว่าดีเทลและรายละเอียดจะเป็นยังไงแล้วหน้าไพ่ EP 9 ตกลงจะเป็นอะไรกันแน่นะครับผมว่าตอนแรกเดาไว้ว่าเดทนะฮะแต่จริงๆอาจจะเป็นเดอะมูนหรือว่าเป็นอะไรอย่างนี้อย่างอื่นก็ได้เพราะว่าด้วยความที่เดอะมูนมันก็แปลว่าความคลุมเครือได้เหมือนกันทีนี้เพิ่นว่าเดอะมูนมันเป็นไพ่ประจำตัวของอินทุอยู่แล้วไงก็เลยคิดว่าเขาอาจจะเอาเดทมาก็ได้เดี๋ยวรอดูครับผมว่ายังไงแต่ก่อนอื่นเลยขอบคุณก่อนทาง GMTV นะครับผมที่อนุญาตให้ reaction ได้นะฮะไปดูกันเลยครับผมกับทำนายทายทัพ EP ที่ 9 ครับไปเลยคุณแม่สวัสดีครับสวัสดีจ้าสวัสดีครับพรหมลิขิตชัดๆแม่ว่าถ้า2 คนไม่ได้ติดอะไรกลับมาคบกันเถอะนะลูกเดี๋ยวรอแม่แก้ตัวอยู่นะเมื่อไหร่แม่จะมีโอกาสแก้ตัวมันมีหนึ่งคนนะที่ฉวยโอกาสเนี่ยจะเก็บไปทับไอ้ทับไปเกี่ยวอะไรด้วยวะพี่ว่าชอบดูดวงเหรอครับอินช่วยดูให้พี่หน่อยได้ปะพี่อยากรู้ว่าพี่จะมีโอกาสได้กลับไปคบกับคนเดิมไหมพี่เป็นคนของพี่แล้วดิพอถามได้ไหมเนี่ยว่าใครอินพี่รับเป็นแฟนพี่นะมาเริ่มมาวันนี้จะแซวลูกฉ่ำเลยโอ้ยเชี่ยชุดเปลี่ยนได้ไงก่อนลูกเมากำไรก็สวมจะด้วยมีขายอะไรนะฮะกำไรซื้อตามได้นะของขายนี่สปอยตอนจบสุดๆมีแหวนนี่ตั้งหน้ามีไพ่เดอะเวิลด์ด้วยในมอนี่อินพี่มาได้ไงถามเหมือนไม่ใหญ่เขาพี่เขามา
แล้วเมื่อคืนคิดว่าอินกลับบ้านมาได้ไงล่ะ ชุดนอนด้วยนะ ชุดนอนด้วยนะ เดี๋ยว คิดจะหนีพี่ไปถึงเมื่อไหร่ ไม่คิดถึงพี่บ้างเหรอ เราไหมอ่ะ มันเป็นแผ่วพราวอีเกท็อปแถวบนอีหมอเนี่ย พี่ขอโทษ กินต่างหากที่ต้องขอโทษอะ หมอนี่แบบว่า ได้ดิงั้นขอโทษไหม ขอโทษที่งี่เง่าอะ พี่หึงกันเหรอ ก็พี่ว่านลงรูปพี่อะ แล้วพี่ลงรูปใคร นี่ ให้รู้กันปะ เมื่อคืนนี้พี่พูดไป อินอาจจะไม่ได้ยินงั้นพี่ขอพูดใหม่แล้วกัน เป็นแฟนกับพี่นะครับ จะบอกเลยว่ารัก ขนาดนี้แล้วปะ เออ พูดปะเซเยสปะแก้มมันน่าหอมแหละ นุ่มอ่ะอุ้ยยะอันนี้เมจิกโมเมนต์หรือปะอันนี้เกินบทปะอุ้ย อิน เกินบทใช่ไหม ถ้าไปต่อเนี่ยแผลพี่จะฉีกแล้วแหละ งั้นไม่ต่อนะ อุ้ เฮ้ ย ยอีกเดี๋ยว งอน เรารู้วัน ลองดูก่อน เบาๆ เริ่มที่เบาๆ อย่าแรงมากอินอย่าลุกหนักอย่าลุกพี่หนักเกินไป เบาๆก่อนนึกว่าจะตัดเขาเฮ้ยนึกว่าจะตัดเฮ้ยเดี๋ยวก่อนนึกว่าจะตัดเขาเพลงเฮ้ยโอ้ยเจ็บแผลพอเถ เจ็บ อะ แผลเหรอ อย่าฝืนเลยเนาะอยากให้ลูกมีพลังฮีลลิ่งเหมือนกับรามินโมเมนต์เวอร์มันจะโอ้โหมันจะรักอะไรพี่เขาขนาดนั้นโอ้ยน้องมันไม่ไหวแล้วแหละน้องมันไม่ได้แล้วแหละยังไงก็ต้องมีวันเนี้ย พี่คิดถึงอินนะ เล่นดีเกินสองคนเนี้ย อินก็คิดถึงพี่ทักเหมือนกันนะ ฉากที่เล่นกันสองคนนี้คือเล่นดีทุกฉากเลยอะมันเหมือนจะแบบมันเหมือนกับเชื่อมกันน่ะซิงค์กันน่ะตาย
ไหวแน่นะคุณหมอ เราก็ต้องฉลองให้สถานะใหม่กันหน่อยคราวที่แล้วพี่ดูแลอินคราวนี้อินดูแลพี่บ้างนะครับ ก็คือวันนี้อินเป็นคนนำนะจ๊ะดูแลพี่เขาหน่อย ปล่อยพี่เขานอนเฉยๆวันนี้อินจัดการเองลุกขึ้นไปนั่งให้เรียบร้อยตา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 ย มีแรงไหมมึง ตาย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  ไม่เหลวใช่ไหม ยังไหวใช่ไหม เอาไหม หนูอินหนูมันไม่ไหวแล้วลูกหนูมันห้ามตัวเองไม่อยู่อะตอนเนี้ยตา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 ยมันจะอะไรตั้งแต่เปิดเรื่องเนี่ยนี่ฉันดูพาร์ทผิดปะเนี่ยนี่ฉันดูพาร์ท 1หรือพาร์ท 4ฉันงงโอ้ยตายท่านี่อีกแล้วท่านอนตะแคงอีกแล้วโอ้ยเมื่อยหน้าแต่เริ่มเรื่องอ้าวเดอะมูนจริงๆด้วยนึกว่าจะไม่ใช้ไพ่ประจำตัวน้องอิน สวัสดีครับ นึกว่าจะเดท เดี๋ยวอินไปเตรียมน้ำนะ เฮ้ย กูถามจริง พวกมึงเนี่ยไม่คิดจะให้กูอยู่กับแฟนกู2 คนเลยหรือไง เรื่องมันยังไม่จบนะเว้ย มึงอย่าคิดว่ามันแฮปปี้เอนดิ้งดิ ว่ามา กูว่ามันเหมือนมีจิ๊กซอว์บางชิ้นที่หายไปว่ะ ตอนนี้คุณทาราเป็นไงบ้าง กูเพิ่งไปเยี่ยมมาเมื่อเช้า อยู่ๆ แกก็ไม่พูดอะไร มันเขากลัวอะไรอ่ะ เขาจะกลัวอะไรวะ ไอ้ต้น มึงไปเช็คมาให้กูที ว่าตั้งแต่เมื่อวานจนถึงตอนเนี้ย มีใครเยี่ยมคุณทาราบ้าง มันมีอยู่ไม่กี่คนหรอก ต้องเปิดไพ่ถามแล้วพี่ว่า เป็นฉันจะเปิด นี่มึง ไพ่ คิดเห ถา มื ม อนกูใช่ปะ นี่น้ำครับ ขอบคุณครับ อินครับ ช่วงนี้ได้ฝันถึงอะไรบ้างไหมครับ เดี๋ยวนะ ตำรวจหาหลักฐานแบบนี้ก็ได้เหรอวะ มึงคิดว่าที่ปรึกษาตำรวจ ไม่มีหมอดูเหรอวะ งั้นเรามาเปิดไพ่กันไหม โอ้ยอยากใช้แล้วว่าไพ่อะ ขออนุญาตเปิดดวงนะครับ ได้สิครับ เปิดได้หมดเลยครับ พี่ทับ จริงจังหน่อยพี่ The Moon อันนี้แปลว่าอะไรเหรอครับ สิ่งที่ปกปิดและคลุมเครือ ความจริงกำลังจะถูกเปิดเผย พี่รับถามไม่ได้เลย พี่อยากรู้ ว่าใครเป็นคนทำร้ายพี่กันแน่ พี่ทับหยิบไพ่อิน3 ใบ ทาวเวอร์ ไพ่ประจำตัวคนนั้นเลย ราชาดาบใบเดิมเลย ใบเดิมเมื่อรอบที่แล้วเลย อย่างที่อินเคยบอกพี่ทับไป ระวังผู้ชายตัวสูง ผิวขาว เกี่ยวข้องกับการทำงานพี่ทับ อาจจะเป็นคนใกล้ตัว
หรือคนที่พี่ทักไว้ใจ ใช่คนที่พี่คิดหรือเปล่า กินคอยอีก1 ใบ ต้องจบเลยเดวิลเหรออ่ะก็ชัดเจน ใช่ คนนี้แหละ ฮัลโหลอืมลูกน้องกูรายงานมาละ คนเดียวที่เขาไปเยี่ยมคุณทาราคือ ไอ้การ ไม่ต้องกลัวไปนะครับพี่ธารา แรงจูงใจของมันคืออะไรวะ มันรวยกว่าพวกเรารวมกันอีกนะเว้ย ราชาดาบไง การ ไอ้ต้น เลื่อนตำแหน่ง มึงทำอะไรกับมันได้บ้างวะ ไม่ได้วะหลักฐานเป็นศูนย์ แล้วยิ่งคุณทาราไม่พูดอะไรอ่ะมันจบเลย ทาวเวอร์ก็แปลว่าหวังสูงอยู่แล้ว ที่เคยอ่านไป ความทะเยอทะยานในยศตำแหน่งคือราชาดาบ10 ดาบทำให้ต้องแบบมีการฆ่าคนหรือเลือกทางที่มันแบบไม่ชอบ อย่างนี้ทัพก็ยังไม่ปลอดภัยนะ น้องอินทำไมไม่อ่าน ไม่ใช่แค่ทัพพวกเราทุกคนนี่แหละ เดี๋ยวนะ พวกมึงมั่นใจแล้วเหรอวะ ว่าเป็นมันอะ เขามีรอยสักรูปธนูที่หลังไหมครับ มี มีอินเห็นตั้งแต่เมื่อไหร่ อินเห็นตั้งแต่ก่อนพี่รับโดนยิง แต่ตอนนั้นไม่รู้ว่ารอยสักใคร ตอนเนี้ยมีทางเดียว คือต้องให้มันแสดงตัวออกมาเองเว้ย ที่ผ่านมามันเงียบสุดเลยอะแล้วอยู่ๆมันจะแสดงตัวออกมาเพื่อความสะดวกของตำรวจหรือไงวะ ก็พอมีวิธีวะกูว่ากูพอรู้นะ ว่าทำไมมันถึงอยากให้กูตาย ผมฝากคุมกันให้แน่นหนานะครับ แล้วก็อย่าให้คนที่ไม่เกี่ยวข้องเนี่ย เข้ามาเยี่ยมเด็ดขาด ครับ ขอบคุณครับ เป็นอะไรไปครับพี่ธาราทำไมต้องกลัวขนาดนั้นด้วยล่ะ จริงๆ คนที่อยากให้พี่ตายเนี่ย ไม่ใช่ผมนะครับ ต้องบอกว่าเป็นผัวพี่ต่างหากพี่ควรจะขอบคุณผมนะครับ ที่ช่วยจับผัวพี่เข้าคุกอะประหยัดทั้งเวลาทั้งค่าใช้จ่ายในการฟ้องหย่าไปตั้งเยอะ ส่วนเรื่องโครงการ wellness เนี่ย หลายมากหน้าตาน้องเฟิร์ส ขอแค่พี่เงียบต่อไป พี่ก็จะปลอดภัยครับ ผมจะเอาส่วนแบ่งของกสิดิตมาให้พี่ พี่ก็แค่ไปใช้ชีวิตสบายๆนะครับ
ไม่ต้องกลัวหรอกครับพี่ทารา แค่พี่สัญญาว่าจะเงียบเรื่องของผมเนี่ย ผมก็จะไม่ทำอะไรพี่ เข้าใจไหมครับ ผมถามว่าเข้าใจไหมครับ เฟิร์สเล่นน่ากลัวมากอีหนูเดี๋ยวนึกภาพเลยหนูต้องไปเลี้ยงแมวนี่นึกไม่ออกเลยเนี่ย หลับให้สบายนะครับ ไม่อยากเชื่อเลยอะว่าจะเป็นมัน มันทำได้ไงวะ ผลประโยชน์ไง มึงจะไม่เชื่อเลยว่าคนเราอ่ะฆ่ากันด้วยเงินน้อยแค่ไหน แล้วนี่โรงพยาบาลนะเว้ย กูไม่แปลกใจเลย แต่มันเป็นเพื่อนกันนะเว้ย พ่อแม่ลูกก็ยังมีข่าวออกอยู่ทุกวัน มึงสนิทกันมากเลยเหรอ หน้าตาปกป้องดูไม่อยากจะเชื่อ การมาสนิทกับไอ้ทัพมากกว่า มันเป็นรูเมทกัน ตีคู่กันมาตลอด ทั้งเรื่องเรียน กีฬา แล้วก็ยังเสือกชอบคนคนเดียวกันอีกอะ ที่มันแข่งกันมาตลอดเลยเหรอ คงมีแต่ไอ้การอะที่แข่ง มึงว่า มันจะยอมพูดจริงๆเหรอวะ ก็อาจจะให้ทับเป็นจุดอ่อนของมัน ก็อาจจะพูดก็ได้นะ มึงอ่ะก็ระวังตัวด้วยล่ะ กูเป็นห่วง ไม่ต้องเป็นห่วง แฟนกูเป็นตำรวจ ว้ายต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 าย ขี้เกียจรอมึงขอแล้ว เออ รำคาญ เขียนเป็นแฟนไปเลยจบๆเออ กูรอให้จบงานก่อนไง กูได้ขอแบบหล่อ กูไม่ได้มีเวลาหรอ เอออ่ะก็เลยเป็นแฟนไปเลยจบ ๆงั้นนี่เป็นแฟนกันแล้วนี่ กูก็จูบมึงได้ดิเดี๋ยวกูเริ่มก่อนเอง อุ๊ย ทีเนี้ยทำเป็นขอนะ พอไม่ต้องขอก็ได้อ้าอะไรอีพีนี้มันจะอะไรกันนะกันหนาเนี่ยมันจะทุกพาร์ทไม่ได้อ้าตาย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 ก็ไม่ได้บอกให้ขอนะไม่ได้บอกให้ขอจูบได้เลยจูบได้เลยไม่ได้ขอจ้ะขอบคุณจ้ะทำไมโคมไฟต้องสั่นด้วยไม่เข้าใจผิดครับ โปรตีนมันพังหมดเลย ปกติเขาไม่ทิ้งไปเจอ ไม่ใช่ น้ำแบ ไข่ บนั้น เจียวหร นะ อกพี่ทักนั่นแหละ นต้ง มีอะไรอยากเล่าให้ฟังไหม ต้องทิ้งให้เย็นก่อนถ้าไปทิ้งเจอน้ำมันผูพุ่งเลยนะน้ำมัน ไหนว่าเป็นแฟนกันแล้วไง มีแฟนก็แชร์ให้รู้บ้างก็ได้อยากอ่อนแอกับอิงได้นะ คุณมาเลยดิเดี๋ยวพี่ทำให้ไหมไม่เป็นไรยินทำให้อะไรที่พังอ่ะเดี๋ยวยินช่วยซ่อมให้
มือนที่พี่ทับเคยทำให้อินไง เรื่องนี้นี่นะ เหมือนฉันดูมาตาลาดา แต่เป็นเวอร์ชัน BL เลย มันเป็นบทแบบ บทฮิวอ่ะ บทฮิวใจอ่ะ พี่ทับรู้อยู่แล้วเหรอ พี่รู้อยู่แล้วว่ามันไม่ค่อยพอใจ แต่ไม่คิดว่ามันจะทำขนาดนี้ พี่เริ่มสงสัยตั้งแต่เมื่อไหร่อะ เอาจริงๆนะมันก็มีเรื่องให้ต้องแข่งกันมานานแล้วไอ้การมันไม่มีพ่อแม่หนูก็เลยเลี้ยงมันมาตั้งแต่เด็กโดยนิสัยมันชอบหัวพอของมันเราก็ไม่ชอบแพ้ พี่ทับก็เป็นนะ ก็ใช่ไง ห่วงของแล้วไม่ชอบแพ้ มันเลยมีเรื่องให้ต้องแข่งกันเลยตลอด มันก็มีหลายครั้งเลยที่มันชอบหลุดพูดอะไรออกมา แต่พี่ก็ไม่คิดว่ามันจะจริงจังขนาดนี้ จนลุงมันอยากให้พี่มาบริหารโรงพยาบาลเนี่ยแหละ เสียใจไหม พี่เสียดายมากกว่าว่ะในๆมันก็เพื่อนนะ ผมเป็นห่วงพี่ทับนะ พี่ไม่ต้องห่วงพี่หรอก พี่มีต้นคอยดูแลอยู่แล้ว เรื่องนั้นก็ห่วง แต่เรื่องใจ แต่อินเป็นห่วงใจพี่ทับมากกว่าเลย โอ้ยใจเล็กเลย มีแฟนพี่นี่มันอย่างนี้เอง แผนเริ่มที่มึงก่อนเลย ไอ้ป้อง มึงคิดว่ากูโง่มากเนี่ยเหรอกูไม่ได้คิด แต่มึงโง่จริงๆไงมึงต้องช่วยกู ไม่งั้นโครงการที่บางกระเจ้า มึงไม่รอดหรอก คนอย่างมึงเนี่ยนะจะเอาหลักฐานที่ไหนมาเล่นกูอะกูไม่หลักฐานมึงจำไว้นะมึงไม่ยอมชิบหายคนเดียวหรอก ว่าจะไปหามึงที่ห้องพอดีอะรู้เรื่องยังวะ เรื่องอะไรวะ ไอ้กสิทธิ์มันรับสารภาพแล้วแล้วมันซัดทอดมาที่มึงอะแม่งโยนมาหมดเลยอะทั้งเรื่องคุณทารา เรื่องโครงการบางกระเจ้า แล้วก็เรื่องไอ้ทับด้วยอะ แล้วมึงรู้เรื่องได้ไงวะ ไอ้ต้นโทรมาบอกกูเลยรีบมาเตือนมึงก่อน กูไม่คิดว่าคนอย่างมึงจะทำเรื่องเหี้ยๆแบบนี้ได้ อุ๊ย ใช่ปะ แอบด่านะ แอบด่านะ ปกป้องเธอแอบด่าเขาอยู่นะ ครับคุณลุง เธอเล่นเหมือนอยู่นะ คุณลุงมีอะไรหรือเปล่าครับ ไอ้ทับอยู่ไหนวะ ห้องพักแพทย์มั้ง เล่นเหมือนมาก ลูกเก่งมาก เจ้าบทบาท มันเดินไปแล้ว อืม กำลังสร้างหลักฐานปลอมขึ้นมาอยู่ ก็คือให้เขาพูดออกมาเอง แล้วสร้างหลักฐานขึ้นมา ไอ้ทับมึงรู้เรื่องยังวะ เรื่องอะไรวะ ก็เรื่องที่ไอ้กสิทธิ์บอกว่ากูร่วมมือกับมันอะ
กูรู้ละ มึงไม่เชื่อมันใช่ปะ กูจะไปเชื่อมันทำไมมันเพื่อนกูไม่ใช่หรอ เออดิ กูจะไปทำอะไรแบบนั้นทำไมวะมันก็ดีละ กูก็ไปทำงานก่อนนะ แต่ตอนที่กูโดนยิงเนี่ย มึงไม่มาเยี่ยมกูเลยนะเว้ยไอ้การ มึงก็รู้ว่าช่วงนั้นกูงานยุ่งอ่ะ น้อยใจอะไรเนี่ย เฮ้ย เพื่อนกันน่ะ5 นาที 10 นาที มันไม่มากไปหรอกมั้ง มึงจะพูดอะไรกันแน่ครับ ไม่มีอะไรหรอกมึง กูว่า กูให้น้อยใจมึงเฉย หรือว่ามึงไม่ไว้ใจกู เรื่องอะไรล่ะ ก็เรื่องเฮี้ยนั่นไงมึงเชื่อเรื่องเฮี้ยนะใช่ปะ มึงใจเย็นในการ มึงจะมีเหตุผลอะไรต้องเล่นกูขนาดนั้นวะฮะอิจฉา ก็ไม่น่าใช่ ถึงมีคนชอบบอกว่ากูกับมึงชอบแข่งกัน กูยิ่งโคตรงงเลยเว้ย กูไปแข่งกับมึงตอนไหนวะ แข่งกันตอนไหนวะ ใช่ป่ะ กูไปแข่งกับมึงตอนไหน กูไม่เคยคิดจะแข่งกับมึงด้วยซ้ำเว้ยถูกป่ะเพราะตอนเรียนเนี่ย กูก็คะแนนสูงกว่ามึงตลอด ทีมบาส กระตุ้น กูก็เป็น ไป แช ก มป์ ระตุ้นกระตุ้นต่อมโกรธ มึงไม่เคยอิจฉากูเลยด้วยซ้ำมั่วชิบหาย จริงไอ้เหี้ยมึงมัวชิบหาย ใช่ไหมมึงเนี่ยเป็นคนชวนกูมาทำงานโรงพยาบาลนี้ด้วยซ้ำขนาดวันนี้นะเว้ยลุงชวนกูมาเป็นรองผอแทนที่จะเป็นมึงเนี่ยมึงยังไม่โกรธกูเลย มึงนี่มันสุดยอดจริงๆว่ะเพื่อน ๆป่าใครทับแม่งไม่ทำให้ผิดหวังจริงๆวะ มึงไม่เคยเห็นหัวใครเลยครับ กูเนี่ยนะ ไม่เคยเห็นหัวใคร เออดิ คนแบบมึงนะ อยากได้อะไรก็ได้ ไม่เคยต้องต่อสู้กับพี่อะไรเลยไง นี่มึงพูดถึงตัวเองอยู่หรือเปล่าวะ ที่อยากได้อะไรก็ต้องได้เนี่ย มึงเป็นหลานเจ้าของโรงพยาบาลนะเว้ยทำไมลุงมึงไม่เลือกมึงวะ มึงเหนือกว่ากูทุกอย่างเลยนะเว้ยไอ้การ กูเนี่ยนะเหนือกว่ามึง มึงไม่แข่งกับกูทุกอย่างเลยเว้ย ทั้งเรื่องเรียน เรื่องงาน แล้วก็เรื่องวาด กูเรียนพวกมึงตรงไหนวะ กูจะบอกให้มึงฟังอีกครั้งหนึ่งด้วยไอ้การ กูไม่เคยคิดจะแข่งกับมึง เพราะว่าถ้ากูคิดจะแข่งกับมึงจริงๆมึงแย่กว่านี้ไอ้การ มึงไม่คิดจะแข่งกับกู เหรอ มึงรู้ว่ากูอยากเรียน critical care มันรับแค่ไม่กี่คน แต่มึงก็ไม่แย่งกู มึงรู้ว่ากูชอบวาด แต่มึงก็ไปคบกับวาด กูไม่รู้มึงชอบวาด มึงอย่ามาตอแหละดิท่าน กูไม่ได้ตอแหลไอ้สัตว์ ถ้ากูรู้ว่ามึงชอบเนี่ย กูหลีกทางไปนานแล้ว แต่ส่วนเรื่องเรียนเนี่ยทำไมกูต้องเสียสละให้มึงด้วยวะ กูเป็นเทวดากับชาติมาเกิดอ่ะ กูต้องเสียสละให้มึงเนี่ย ปากมึงก็เหี้ยเหมือนเดิมไปแล้วครับ มึงอยู่ทำตัวเป็นเด็กดิไอ้เหี้ย ไม่ได้หนังใจมึงก็อาละวาดกูว่านะเว้ย คนที่เป็นเทวดาเนี่ยไม่ใช่กูหรอก
มึงนั่นแหละ มองมันเป็นเทวดา ใครก็แตะตัวมึงไม่ได้ งี่เง่าชิบหายไอ้สัตว์ เล่นกันดีนะอีสองคน ไอ้เหี้ยนะ สั่งให้ทุกคนเตรียมพร้อม พูดผิดดิเรื่องรองผอนะเว้ยลุงมึงไม่เคยมาพูดอะไรกับกูเลยเมียมึงเนี่ยเหี้ยภาพมึงคนเดียว แล้วถ้ามึงอยากได้ตำแหน่งนี้มากนะทำไมไม่ลงโกงดีๆวะมึงทำงานให้เขาเรื่องอยู่ไอ้เหี้ยมึงเป็นหลานคนนะเว้ยเขาเรื่องมึงอยู่แล้วไอ้สัตว์ทำไมต้องมาเรียกกู ก็เพราะมึงไม่แยกของกูไปไง มึงแม่งจ้องแต่จะแย่งของกูอะ มึงมีเชี่ยอะไรที่กูอยากได้ปะ เสียเวลาชิบหายด้วยวะกูไม่น่ามองมึงเป็นเพื่อนเลยวะ เหี้ยเขาไม่ส่งคนมาฆ่ากันเลยเนาะไอ้เหี้ยกิน เล่นแรงนะกะเอาให้ตายเลยเหรอ เจอกัน มันออกไปแล้ว จัดการได้เลย เฮ้ย มันจะกลับมาช่วงเย็น หาจังหวะให้ดีค่อยลงมือ เก็บงานให้เรียบร้อยด้วย ครับ มึงรีบหามันให้เจอเลยนะ ก่อนที่มันจะกลับมาเล่นงานกู มึงห่วงเรื่องเมียมึงเถอะ ส่วนทางเนี้ยกันปล่อยไปนอนพักไปนั่นแหละไอ้ฟื้นขึ้นมาก็เหมือนตาย เย็นนี้ไปกินข้าวกันหมดนี่แหละ3 คนเลย เดี๋ยวมันจะออกไปกินข้าว เอาแค่ขู่พอนะ ไม่ต้องถึงตาย มึงทำแบบนี้ทำไมวะไอ้การ เจ็บเหรอมึงเจ็บเหรอ ครับ ที่กูทำกับมึงอะมีน้อยเลยด้วยซ้ ไว้ไปมึงทำแบบนี้ทำไมวะมึงทำทำไมกูมึงไงเหี้ยมึงไม่อยากทำกับกู มารับแล้ว บุกได้ ถ้าไม่มีมึงมึงจะไม่ออกก่อน เหี้ยการสติไอ้เหี้ยหยุดวางมีดลงไอ้การวางมีดลงเร็ว อันเนี้ยคือไพ่เดอะมูน มึงไม่งั้น ไม่ใช่ความจริงเปิดเผย อันเนี้ยคือการที่แบบว่าเป็นคนแบบสอง มาโตไป ขั้วแบบไพ่เดอะมูนเลย เฮ้ย โอเคไหมครับ ำไอ้ทักโอเคใช่ไหม ยินไม่ผิดอะไร คนชื่อการไอ้ป้อมกูฝากยี่ก่อนนะ เอ้า แล้วมึงจะไปไหนเนี่ยพี่ทับ เฮ้ย ตามไปแล้ว ผมชื่อการโดนยิงแน่เลย
อ้ป้องมึงไปไปรถโรงพยาบาลมาโอ้ยพวกมึงหยุดก่อน ให้กูจัดการก่อน โอเคถอยนะครับ อินมาช่วยพี่ล็อกคอหน่อย หมอป้องคะ ตัวนี้มีเคส aortic resection ที่อาจารย์ CVT ที่เว้นกำลังผ่าตัดบายพาสหลอดเลือดหัวใจอยู่ค่ะ อยากรบกวนให้คุณหมอช่วยดูเคสนี้หน่อยค่ะ มึงไปครับ เดี๋ยวกูดูมันเอง ฝากด้วยนะ เชิญทางนี้เลยค่ะ ผู้ป่วยชายค่ะ accident blunt abdominal injury แพทย์ที่ ER ตรวจ fast positive ตอนนี้ BP ดรอปค่ะ อาจารย์ครับ เป็นห่วงเพื่อนใช่ไหม ไม่ต้องห่วงนะ อยากเป็นเพื่อนกันนะเนาะ ก็คือไม่ได้คิดว่าคนที่เราเป็นเพื่อนกันที่แบบแข่งกันน่ะมันจะเป็นการแข่งกันเอาถึงเอาเป็นเอาตายแบบนี้เฮ้ยนั่นก็ดวงของเขาด้วยที่ต้องวิ่งหนีตำรวจแล้วไปเจอรถชนแบบนั้น กรรมที่เขาเคยทำมาไว้กับเราเฮ้ยก็ตามเรื่องเลยเนาะเห็นคนตายแต่ช่วยไม่ได้เหมือนที่อินเห็นบางครั้งหมอก็เข้าไปช่วยอะไรไม่ได้เหมือนกันเพราะอันนี้เป็นเรื่องของชะตาแล้วมันไม่เรื่องของการที่จะแบบช่วยคนที่ป่วยอ่ะโอ้แต่จิมมี่เล่นดีอยู่เลยเล่นทิ้งทั้งตัวจริงๆอ่ะแบบโอ้โหเล่นดีอ่ะคือแบบคือเล่นลองเทคนะค่อยๆเล่นไล่จากน้อยไปเยอะแบบสุดๆมอร์นิ่งพี่ทับ อ๋อนี่เองขอบคุณอินมากนะ ที่เมื่อวานดูแลพี่ทั้งคืนเลย แฟนอินก็ต้องดูแลสิ ดูแลแบบใดอ่ะนอนก่อนมั้ง ฮัลโหลโอเค เดี๋ยวสายกูเข้าไปดูมันเองthank you เว้ยเขาเป็นไงบ้าง ไม่ค่อยดีอ่ะ วันนี้มันอาจจะต้องผ่าตัดซ้ำอีกรอบหนึ่งตอนอินเห็นมันที่หน้าห้องเนี่ย อินเห็นอะไรบ้าง อินเห็นเขาต้องทรมานไปอีกนานนะ
พลาดแน่เลยอ่ะ พี่ทับเคยสอนอินไม่ใช่เหรอ ว่ามันไม่ใช่ความผิดของใครอ่ะ พี่ทับยังโกรธเขาอยู่หรือเปล่า ตอนแรกพี่ก็โกรธมันมากเลยเอาจริงตอนนี้ก็ยังโกรธอยู่ แต่พี่ก็ไม่อยากเห็นมันเป็นสภาพเนี่ย ยังไงมันก็เพื่อนพี่ พี่ก็ยังเป็นเพื่อนกับเขาได้นี่ ถ้าพี่ทับยังโกรธเขาอยู่อะอินเข้าใจได้นะ ที่พี่เจอมามันก็แรงมากอะมันก็ไม่ได้ให้อภัยกันได้ง่ายๆหรอก แต่ถ้ามันหนักเกินไปก็บอก อินจะช่วยพี่ทับแบกเอง โอ้ยแสนดีจังลูก EP เนี้ยหนูเป็นเดอะมูนฮิวใจมาก เป็นอีกด้านของดวงจันทร์ที่ต้องก้าวข้ามผ่านไปไม่ใช่เรื่องชายคนละเรื่อง อย่างจบหมดแล้วนะครับ อินจะอยู่ข้างๆพี่ทับเอง ไม่ไปไหนแล้วนะ เตรียมไพ่ไว้หน่อยเพื่อนกับมูนจะพูดกันเยอะนิดนึง ขอต้อนรับคุณธารากลับมาทำงานนะครับ ขอบคุณค่ะ ต้องขอบคุณทุกท่านมากนะคะ แล้วก็ต้องขอโทษด้วยค่ะสำหรับเรื่องวุ่นวายที่เกิดขึ้น แล้วในวันนี้ที่ผมนัดทุกท่านมาประชุม นอกจากเป็นเรื่องขอโทษ แล้วก็ต้อนรับการกลับมาของคุณธาราแล้ว ผมต้องการจะประกาศอย่างชัดเจนนะครับว่ารองผู้อำนวยการคนใหม่ของโรงพยาบาลเราก็คือนายแพทย์อัปฟ้ากิตติโภคินครับ อันนี้อยากให้พี่เอิร์ธมาดูบ้างเลยว่าปกติรอผอเขาอายุน้อยได้แค่ไหนอะไรอย่างเงี้ยตอนนี้เพื่อนเป็นรอผอเหมือนกัน แต่อายุประมาณ37 38นี่น้อยไปอ่ะ ไม่ได้รู้เจ้าของด้วย สวัสดีทุกท่านนะครับ แล้วผมนายแพทย์ท็อปฟ้ากิติโภคินขอฝากเนื้อฝากตัวด้วยนะครับ ตอนนี้ก็เพื่อนเป็นลูกเจ้าของเหมือนกันไงก็37 38อุ้ยน่ารักเชียร์เอาเป็นรูปห่วงเดียวกันเลยแต่คนละห่วงอันนี้ห่วงใหญ่กว่าจบอย่างเงี้ยจบแบบเนี้ยสมมติมันเสร็จกิจละแผลเผลอไม่ต้องกลัวเจ็บละอ๋อถ่ายรูปคู่ลงว่าแบบว่าจับมือเนอะ อินขอโพสนะ ไปเลยเต็มที่เลยครับ เต็มที่เลยครับ เหนื่อยดูดิ ไม่ให้ดู แท็กไปแล้ว ไปดูเอง I found my home in you ว้ายฉันเจอบ้านใหม่ในตัวเธอฉันเจอบ้านของฉันในตัวเธอโอ๊ยแปลภาษาไทยไม่ค่อยพอนะท่อน I found my home in you มันพอปะ ชื่นใจ พี่ทับแก้มช้ำหมดแล้วเนี่ย โอ้ย แล้วใครใช้ให้แก้มหอม นมก็หอมนมก็หอม พี่ทับ ไม่ได้แก้มหอมมันเดียว ตัวก็หอม ตัวปากก็หอม ก็หอม จ้ะหัวก็หอม หน้าผากก็หอม มันเหมือนโอ๊ยมันน่ารักจังวะ ไหนดูสิยิ้มเปิดทำการไหม
You are my magic property ทับฟ้าใบเนี้ยหมายถึงความสุข ตอนจบ ความ The World สม จริงด้วย การจบสิ้น ของ กูถามจริงๆนะเว้ยการมึงเกลียดกูขนาดนี้ตั้งแต่เมื่อไหร่วะ กูฝากไว้กับมึงแล้วกัน อีกหน่อยเนี่ยเราสองคนเป็นครอบครัวเดียวกันแล้ว แม่ปักหมุดน้องอินตั้งแต่วันแรกที่เจอกันแล้ว แหมแม่มา รู้ แก้ เลย ตั ว่าน้ ว อง นะ อินนี่แหละ จะดูแลพี่ทับเขาได้ โอ้โหเล่นใหญ่อุ้ยทำไมพ่อไม่ชอบ อินไม่ หรอ เคยถามพี่ทับเลยอะว่าพี่มีปัญหาอะไรกับคุณพ่อ โอเคมาครับผมเรามารีแคปกันดีกว่า EP 9เธอเปิดมาไม่ทันตั้งตัวจะแบบนู่นนี่นั่นอะไรคือแบบเธอก็เป็นของขวัญวันเป็นแฟนกันยังไม่ได้วันแต่งงานวันเป็นแฟนกันน้องอินเขาก็คือไม่ไหวละก็อาจจะแบบขอโทษพี่ทับที่แบบน้องอินงี่เง่าเกินไปน้องอินขี้หึงก็เลยให้ของขวัญคืนเป็นการจูบแต่มันจูบแล้วมันก็เลยเธอตอนแรกคิดว่าโอ๊ยเดี๋ยวเจ็บแผลไปต่อไม่ได้ไม่พี่ทับบอกว่าเราก็ต้องรอกันสักตั้งนึงเผื่อมันจะทนไหวก็เลยไปตึ๊บยาวเลยแล้วทนไหวไหมพี่เจ็บไหมพี่สุดท้ายเดี๋ยววันนี้อินดูแลเองอย่าลืมนะอินทูแปลว่าดวงจันทร์เนาะวันนี้อินจะดูแลเองเป็นดวงจันทร์ผู้ดูแลทั้ง EP เป็นดวงจันทร์ผู้ดูแลทั้ง EP นะครับผมฟีลลิ่งเหมือนดูมาตาลาดาเวลาเราดูซีรีส์แบบนี้มันเหมือนกับว่าเรานึกถึงมาตาลาดามากคือมันเป็นซีรีส์ฮิวใจก็คือสไตล์เสน่ห์ของพี่จ๋าเลยนะแล้วพอฉากเลิฟซีนคืออะไรโอ้ยเดี๋ยวอินจะดูแลเองดูแลแบบใดได้คิดไปไกลมากเลยวันนี้พี่ทำไม่ต้องทำอะไรเลยเดี๋ยวอินจะจัดการให้ขึ้นไปนั่งให้เองโอเคนั่นแหละเรื่องราวที่มันเกิดขึ้นใน EP นี้มันก็คือว่าเปิดมาด้วยการแบบว่ามีฉากเลิฟซีนเนาะความสัมพันธ์ของตัวละครเนาะระหว่างทัฟฟ้าและอินทูเนาะที่เหมือนกลับมาคืนดีกันละแล้วก็กลับมาเมคเลิฟกันใช้คำว่าเมคเลิฟเลยละกันนะครับผมก็คือมีความสัมพันธ์กันนะฮะแล้วก็ตื่นเช้ามาไม่ต้องทำอะไรแล้วมีอะไรกันก่อนเลยเนาะหมอทับก็ลาอยู่ด้วยไม่ได้เดือดไม่ต้องรีบไปทำงานอะไรน้องอินก็ว่างอยู่แล้วก็โซโล่กันไปเลยเนาะอีกคู่หนึ่งก็ต้องไม่ต่างกันอีกคู่หนึ่งเขาก็มีการมาจูบกันเพราะว่าอีกคู่หนึ่งเนี่ยน้องปกป้องเขาขอเคลมเป็นแฟนเลยเพราะไม่ขอเป็นแฟนสักทีก็เลยบอกว่าแฟนฉันเป็นตำรวจถ้าเป็นแฟนกันก็ต้องอะไรต้องจูบกันได้ก็เลยจูบไปเลยเหมือนกันต่างคนต่างมีของขวัญวันเป็นแฟนกันทั้งหมดฉันละงงไปหมดนะฮะแล้วตอนจบนี่ก็แบบมีการมาบอกว่าโพสต์ฉากอีกฉากหนึ่งที่แบบว่าตัดเอาไว้ก่อนก็คือฉากที่แบบมีอะไรกันแล้วก็อยากจะโพสต์รูปจับมือกันที่ใส่กำไลคู่กันนะฮะแล้วก็บอกว่า I found my home in you น่ารักเชียร์นะฮะแล้วก็บอกว่าหมอทับฟ้าเนี่ยคือเป็น my magic property เป็นเหมือนโชคชะตาแบบที่มันแบบดุจเวทมนต์เหลือเกินนะฮะแล้วก็สุดท้ายก็นั่นแหละขอโพสต์แล้วก็เลยมีฉากแบบว่าแก้มหอมหน้าผากหอมปากหอมตัวหอมจริงๆก็ยีแซวไปในซีรีส์นะนมหอม นั่นแหละค่ะก็เป็นฉากน่ารักกุ๊กกิ๊กของความสัมพันธ์ที่มันเกิดขึ้นของทั้งคู่ใน EP นี้นะฮะตัดมาคือ EP นี้มันพูดถึงไพ่ประจำ EP คือ The Moon ตอนแรก EP ก่อนพี่แฮมบอกเดาว่าเดทเนาะจริงๆพอดูจนจบแล้วพี่แฮมบอกว่าพี่แฮมยังมองว่าเดทเหมาะกว่าใน EP นี้เพราะว่าแต่คือเอาอย่างนี้พี่แฮมกลัวว่าก็เข้าใจทีมงานหากเอาคำว่าเดทขึ้นมาเนี่ยเดทมันแปลว่าตายในมุมมองของใครหลายๆคนเนาะในความหมายของไพ่อย่างเงี้ยจริงๆไม่ได้ว่าตายขนาดนั้นนะพี่แฮมไม่เคยเจอพี่แฮมประสบการณ์ชีวิตเปิดไพ่เดทมาไม่เคยเจอความตายเลยไม่เคยเจอเลยมันแปลว่าการจบและเริ่มใหม่มันเป็นว่าจุดสิ้นสุดแบบเป็นจุดสิ้นสุดเพื่อไปสู่สิ่งใหม่เป็นสิ่งที่เราหลีกหนีไม่พ้นอะไรแบบนี้มากกว่าแต่ไม่เคยเจอความตายแบบจริงๆเลยเจอความตายจริงๆคือ10 ดาบแบบพวกแบบ10 ถ้วยอย่างเงี้ยความตายครับผมหรือว่าจะเป็นแบบไพ่อื่นที่เป็นความตายจะไม่ใช่เดทจะไม่ใช่ความตายเลยที่เคยเปิดมาแต่ก็เข้าใจในทีมงานที่หันเอาไพ่เดทขึ้นเป็นไพ่ประจำ EP ความหมายจริงมันได้กับ EP นี้นะแต่ถ้าเอาขึ้นมาอาจจะคนเข้าใจว่าอุ๊ยจะมีคนตายหรออะไรเงี้ยจริงๆมันอาจจะแปลว่าการนี่ไงเกือบตายของตัวของหมอการก็ได้แล้วก็เหมือนได้เกิดใหม่อะไรเงี้ยหรือว่าการที่รู้ความจริงบางอย่างมาแล้วก็จบสิ้นแล้วก็ได้เริ่มต้นใหม่มันจะเป็นในเชิงแบบนั้นก็ได้แต่นั่นแหละพอเขาใช้เดอะมูนมาก็ไม่คิดเหมือนกันเพราะเดอะมูนเป็นไพ่ประจำตัวของน้องอินเนาะงั้นพอเดอะมูนมันออกมาเนี่ยใบนี้เดอะมูนเนี่ยมันจะเป็นไพ่ที่มีสัญลักษณ์เป็นพระจันทร์ถูกไหมฮะแต่ด้านหลังเป็นพระอาทิตย์หมายความว่าพระจันทร์มันกำลังบดบังพระอาทิตย์อยู่ในยามค่ำคืนแสงที่มันสะท้อนออกมาเนี่ยมันหมายความว่ามันมีความคลุมเครืออยู่มันมีอะไรที่แบบมันยังมองไม่เห็นอยู่มันมีความเป็น2 ด้านมันมีความที่มีความหลอกลวงเสแสร้งอยู่ในนั้นจริงๆมันก็เป็นไพ่ประจำ EP ได้เพราะว่ามันคือการที่เรากำลังเจอคนที่มีความปกปิดความเป็นจริงอยู่ปกปิดเสแสร้งบางอย่างอยู่อย่างเช่นหมอการเนาะมันก็เป็นไพ่ประจำ EP ได้แต่สิ่งที่น้องอินอ่านลงไปบอกว่าความจริงกำลังจะเปิดเผยเนี่ยอันนี้มัน
นิดนึงเพราะว่าไพ่ของน้องอินเนี่ยอย่างนี้ก่อนหลักการอ่านทาโร่อะครับผมถ้าเป็นไพ่ทาโร่ที่เป็นแบบทาโร่แบบที่เป็นทาโร่ปกติเลยแบบไม่มีการแบบทำลูกเล่นอะไรอย่างเงี้ยเนาะพี่ทำเรียกว่าไพ่แบบสำหรับปกติเรียกว่า Rider Waite นะไพ่แบบนั้นน่ะส่วนหลักเขาจะเป็นคล้ายๆแบบนี้คือเป็นรูปพระจันทร์เหมือนที่พี่แอมโชว์ไปเนาะแล้วก็มีพระอาทิตย์อยู่ด้านหลังแล้วก็มีน้องหมา2ตัวมีหอประภาคารซ้ายขวาแล้วก็มีน้องหมา2ตัวเห่าหอนอยู่ความหมายโดยตรงของมันเนี่ยมันจะไม่ได้แปลว่าความจริงปรากฏนะฮะแต่อนุโลมให้ด้วยความที่เดอะมูนสำรับของน้องอินเนี่ยมันเป็นรูปพระจันทร์แบบสว่างน่ารักอะไรเงี้ยมันก็อาจจะเป็นไปได้ว่าความสว่างของดวงจันทร์กำลังฉายแสงออกมาเวลายามค่ำคืนสิ่งที่ทำให้เราเห็นเงามืดยามค่ำคืนคืออะไรฮะก็คือดวงจันทร์ถูกไหมฮะแสงบนดวงจันทร์ทำให้เราเห็นเงามืดยามค่ำคืนแต่อย่าลืมนะฮะเงามืดยามค่ำคืนไม่ชัดเท่ากับเงามืดยามกลางวันเพราะฉะนั้นคำว่าเปิดเผยความจริงหรือเปิดโปงความจริงยังไงเดอะมูนก็ยังไม่ใช่ที่สุดนะฮะเดอะมูนเดอะซันต่างหากคือที่สุดนะคือการเปิดเผยหรือการเปิดโปงความจริงมันความจริงกำลังจะเปิดเผยเหมือนที่น้องอินอ่านไปเนี่ยบางทีมันจะมาจากเซนส์ของน้องอินด้วยส่วนหนึ่งเพราะเวลาเราอ่านไพ่บางทีเราใช้เซนส์เราส่วนหนึ่งด้วยนะบางทีไพ่มันอาจจะแบบไม่ได้หมายถึงแบบนั้นโดยตรงแต่เซนส์เราบอกว่ามันคือความจริงกำลังจะปรากฏเราก็อ่านออกไปแบบนั้นได้เหมือนกันแต่ถ้าเอาตามหลักการแล้วที่สิ่งที่น้องอินอ่านมันขาดเงื่อนไขบางอย่างอยู่หมายความว่าเวลาคุณเปิดไพ่ขึ้นมาได้เจอเดอะมูนเนี่ยคุณจะอ่านว่าความจริงปรากฏไม่ได้เขาเรียกว่าการอ่านเกินเลยคืออ่านเลยไปกว่าความหมายไพ่ที่บอกมาจริงๆอาจจะอ่านได้ว่าความจริงกำลังค่อยๆปรากฏแต่คุณอย่าหลงกับความจริงนั้นนะเพราะบางทีมันอาจจะมีอะไรบางอย่างที่ซ่อนอยู่ที่คุณอาจจะโดนหลอกอีกทีก็ได้มันเป็นแบบนั้นอันนี้คือความหมายของเดอะมูนนะซึ่งพี่แฮมจะให้ดูอีกสำรับหนึ่งอันนี้เป็นสำรับที่มีเดอะมูนแบบหลายแบบมากหรือว่าดวงจันทร์เรามีข้างขึ้นข้างแรมถูกปะสำหรับนี้จะมีเดอะมูนหลายแบบมากมีตั้งแต่เดอะมูนแบบเต็มตัวนะครับผมแล้วก็มีแบบนิวมูนก็คือเดือนมืดเนาะมีแบบ last quarter moon ก็คือพระจันทร์ครึ่งดวงนะฮะหรือจะมีแบบ first quarter moon นะพระจันทร์แบบข้างขึ้นข้างแรมอย่างนี้แล้วก็มีลูน่าอีคลิปส์นะครับผมก็คือจันทรุปราคาแล้วก็มีฟูลมูนก็คือพระจันทร์เต็มดวงเพราะฉะนั้นเดอะมูนมันมีหลายแบบมากๆนะซึ่งสำหรับแบบนี้มันก็ต้องอ่านความเป็นเดอะมูนในคนละเลเยอร์กันหรือคนละแบบกันแต่ถ้าพี่เปรียบเทียบคือ EP เนี่ยเขาเปรียบเทียบเดอะมูนถ้าเป็นไพ่ประจำตัวของน้องอินน่ะน้องอินคือเดอะมูนด้านสว่างด้านที่เดอะมูนเป็นด้านที่เข้าใจคนอื่นด้านที่เทคแคร์คนอื่นด้านที่ดูแลผู้อื่นด้านที่เป็นแสงสว่างนำพาในยามค่ำคืนคือในทางความเชื่อของโหราศาสตร์และกันหรือในตามตำนานเทพปกรณำต่างๆเนี่ยเดอะมูนเนี่ยมันจะไม่ใช่แสงสว่างยามค่ำคืนที่มันจะสว่างเท่ากับดวงดาวต้องนับอย่างนี้ก่อนเนาะในยามค่ำคืนเนี่ยดวงดาวเหมือนแสงนำทางเดอะมูนไม่ใช่แสงนำทางเดอะมูนเป็นแค่แสงที่ทำให้ทุกอย่างดูสว่างในยามค่ำคืนเหมือนเป็นดวงไฟแต่อะไรที่เป็นตัวชี้นำหรือนำทางจะเป็นดวงดาวเพราะฉะนั้นเวลาเรามีความหวังมันจะเป็นสตาร์มากกว่าเป็นเดอะมูนเหมือนแสงยามค่ำคืนที่มันถูกที่กำลังบดบังพระอาทิตย์ยามค่ำคืนตามความเชื่อของในอดีตเพราะฉะนั้นพอมันเป็นแสงยามค่ำคืนที่ถูกบดบังหรือได้รับแสงสะท้อนจากพระอาทิตย์หรือเป็นด้านตรงข้ามเนี่ยมันเลยเหมือนกับการที่มันยังมีความคลุมเครือหรือมีสิ่งใดที่มันยังปกปิดซ่อนเร้นอยู่มันก็เหมือนนิสัยคนครับเพราะเราอาจเป็นนิสัยคนมันคืออะไรนิสัยของคนที่มี2บุคลิกนิสัยของคนที่มีบางอย่างเป็นคนชอบเก็บงำความลับเป็นคนที่มีความเสแสร้งนะเป็นบางทีเป็นคนหลอกลวงหรืออีกอย่างหนึ่งคือเป็นคนที่คอยสนใจและมองโลกในแง่ลบหรือเวลาเห็นใครก็สนใจดีเทลหรือเก็บรายละเอียดของคนอื่นรวมถึงความเป็นเดอะมูนที่มีอีกด้านหนึ่งหรือด้านมืดมันแปลว่าคุณกำลังมีอีกด้านนึงเก็บไว้แล้วมันก็ยังหมายถึงเหมือนที่น้องอินเป็นนั่นคือเป็นหมอดูได้ด้วยเป็นคนที่มีรับรู้สิ่งเร้นลับมีญาณสัมผัสพิเศษสัมผัสอะไรที่มันแบบอีกคนอื่นมองไม่เห็นได้อันนี้คือเดอะมูนพอเป็นไพ่ประจำ EP เนี่ยมันก็อาจจะแทนความเป็นตัวของหมอการได้ประมาณนึงเพราะว่าเมื่อน้องอินเอาด้านสว่างของเดอะมูนไปแล้วด้านที่ฮิวใจเนาะแบบว่าคนช่วยหมอทับเนาะพูดแบบแล้วก็เป็นด้านที่เหมือนกับมีญาณอย่างรู้มีเซนส์แล้วบอกว่าเนี่ยเดี๋ยววันนี้นะเดี๋ยวหมอการจะเจออันตรายอาจจะทำให้เขาอัมพาตหรืออยู่ไม่ได้ไปจนตายทรมานไปยันแก่อะไรเงี้ยไม่รู้ทรมานด้านจิตใจหรืออะไรนะอันนั้นก็คือเซนส์ของฝั่งที่เป็นเดอะมูนด้านสว่างแต่ฝั่งที่เป็นเดอะมูนด้านมืดก็นั่นแหละฮะก็คือตัวหมอการเองก็คือคนที่เขาเก็บงำความลับไว้เป็นคนที่ขี้น้อยใจเป็นคนที่อารมณ์ว่ามีความเพ้อฝันบางอย่างมีความทะเยอทะยานมีความกังวลในใจมีความกลัวบางอย่างแล้วเก็บเอาไว้รวมถึงมีความปรารถนาลึกๆแต่ไม่กล้าบอกออกไปสิ่งเหล่านี้คือความเป็นด้านมืดของหมอการหมดเลยแต่เขาถูกปิดเอาไว้ด้วยความเป็นเดอะมูนที่มันสว่างเดอะมูนเนี่ยเมื่อกี้บอกไปมันมีไพ่ของความที่มีหอประภาคารอยู่ข้างๆเนาะมันเป็นหอเตือนภัยมันหมายความว่าภัยกำลังจะมาฮะพอภัยกำลังจะมามันก็แปลใน EP นี้เหมือนกันว่าภัยกำลังจะมานะหรือคนที่เป็นภัยนั่นแหละกำลังจะปรากฏตัวแล้วเราก็ต้องเตรียมรับมือให้ดีนะฮะส่วนถนนหนทางที่มันไปถึงสุด
ปลายทางตรงเนี้ยมันแปลว่าในยามที่มันมืดมิดที่สุดอ่ะก็มันอาจจะมีบางอย่างที่กำลังจะชี้ทางเราเพื่อให้ไปเจอหนทางที่มันสุขสว่างมากขึ้นมันเป็นช่วงเวลาที่เราต้องเตรียมตัวช่วงเวลาที่เราต้องเหมือนกับว่าอยู่ในทำความคุ้นชินกับเงามืดหมายถึงความคุ้นชินกับด้านมืดของจิตใจตัวเองเมื่อเรารู้จักจิตใจตัวเองดีแล้วอ่ะเราก็จะเจอแสงสว่างบางอย่างซึ่งนำทางเราไปเจอสิ่งที่ดีมากขึ้นในอนาคตเพราะฉะนั้นสิ่งที่มันเกิดขึ้นใน EP เนี่ยส่วนใหญ่มันก็จะคล้ายๆแบบนี้หมดเลยมันคือการเดินทางของตัวละครและความรู้สึกของตัวละครที่ตัวละครตัวนึงมีความอิจฉามากๆเลยเราไม่ชอบหมอทัพมาตั้งนานแล้วนั่นคือหมอการเนาะเขาไม่ชอบแต่เขาเก็บมันเอาไว้เขาทำตัวเป็นเพื่อนกับหมอทัพทั้งที่จริงลึกๆเขาไม่ชอบเลยแล้วเขาเกลียดมันมีความอิจฉาริษยาอยู่ในนั้นมันมีความที่ไม่โอเคอยู่ในนั้นแล้วมันถึงจุดหนึ่งที่เมื่ออำนาจเงินอำนาจทุกอย่างมันมากกว่าที่เขาต้องที่ความรักเพื่อนจะมีมันก็เลยเลือกที่จะทำร้ายเพื่อนนะมันก็เลยเป็นสิ่งที่ทำให้ตัวทัพฟ้า EP นี้ก็ค่อนข้างจะแซดเหมือนกันว่าไม่คิดเหมือนกันว่าเพื่อนจะทำแบบนั้นถามว่าทัพฟ้าเป็นคนที่แข่งขันไหมเขาก็เป็นคนชอบแข่งขันอยู่แล้วอะเขาก็ไม่เคยคิดไงว่าการแข่งกับเพื่อนของเขาอะจะทำให้เพื่อนเขามาถึงจุดนี้สุนัขในไพ่เนี่ยครับผมเดอะมูนเนี่ยมันยังแทนถึงเรื่องของความเป็นแบบสัญชาตญาณดิบในตัวเองหรือสัญชาตญาณด้านมืดในตัวเองได้ด้วยหรือเขาเรียกว่าอันตรายบางอย่างหรือฝันร้ายบางอย่างที่มันน่าสะพรึงกลัวในตัวของคนหนึ่งนั่นคือตัวของหมอการนั่นแหละมันมีด้านมืดอยู่ซึ่งเราแทบจะดูมันไม่ออกเลยเราไม่รู้ว่าจริงๆแล้วเนี่ยเขามีด้านมืดอะไรบ้างเพราะเดอะมูนเนี่ยเวลาเราเปิดขึ้นมาเป็นไพ่เนี่ยมันจะแทนถึงคนที่มีความเป็นจิตสุขภาพเกี่ยวกับสุขภาพจิตไม่ดีด้วยก็คือคนอย่างหมอการนั่นแหละที่มีแรงกดดันในชีวิตเยอะมีสุขภาพจิตที่ไม่ดีเราเห็นฉากที่เขาจะถือมีดน้องมาเริ่มคุ้มคลั่งแล้วเดอะมูนแทนถึงความที่คนเก็บอารมณ์ไม่ค่อยอยู่ใช้อารมณ์นำเหตุผลมันฟิลขาดก็เหมือนกันค่ะก็คือหมอการก็เริ่มจะฟิลขาดแล้วหลังจากที่หมอทับไปกระตุ้นเนาะกระตุ้นอารมณ์ขึ้นมาซึ่งตรงนี้เรารู้สึกว่ามันคือความเป็นเดอะมูนด้านมืดละกันที่มันอยู่ในตัวของหมอการแล้วสิ่งที่หมอการทำกับหมอทับจริงๆก็ไม่ควรให้อภัยชอบที่ตัวของอินทูบอกแหละว่ามันก็ร้ายจนถึงกันให้อภัยไม่ได้จริงๆแหละแต่ก็เข้าใจนะว่าเพราะว่าแบบมันก็มีความเป็นเพื่อนกันมาก็อาจจะไม่ให้อภัยตอนนี้แต่ก็ค่อยๆเป็นค่อยๆไปแล้วกันแต่ถ้าไม่ไหวมีน้องอินอยู่ข้างๆนะพี่ทับมาบอกน้องอินได้หูแบบEPนี้น้องอินเป็นแบบฝ่ายซัพพอร์ตฝ่ายฮีลลิ่งสุดๆแล้วก็หมอทับก็คือใจเหลวใจเหลวไม่พอใจเหลวรักน้องอินไม่พอใจเหลวเพราะว่าตัวของหมอการที่เป็นเพื่อนสนิทเนี่ยมันทำแบบนี้ด้วยชอบที่จิมมี่เล่นมากๆนะตั้งแต่ตอนที่รู้ความจริงว่าแบบเป็นหมอการเปิดไพ่มาได้ไพ่ชุดเดิมเลยทาวเวอร์ราชาดาบ10 ดาบราชาดาบก็เหมือนที่แพมทำนายไปแล้วว่าคือคนที่มีตำแหน่งยศสูงต้องการแยกตำแหน่งผู้บริหารกันทาวเวอร์จริงๆแปลว่าเหมือนที่แพมบอกไปคือ EP ก่อนว่ามันแปลว่าความทะเยอทะยานก็ได้มันแปลว่าความหวังสูงก็ได้นะเพราะฉะนั้นมันก็เลยเป็นตัวกำหนดแหละว่าจริงๆแล้วตัวละครตัวนี้มันถูกพูดมาแล้วทาวเวอร์เป็นอะไรสูงๆถูกไหมก็คือคนตัวสูงแล้วคนที่ตัวสูงๆขาวๆเหมือนราชาดาบนะครับผมจะเป็นคนที่มีอันตรายกับพี่หมอทัพนะแล้วเปิดมาให้เดอะมูนแบบว่าความจริงค่อยๆปรากฏก็เป็นไปตามนั้นค่ะก็คิดไม่ผิดว่าเป็นหมอการซึ่งเพื่อนเนาะบางทีเรารักเพื่อนคนหนึ่งมาแล้วก็ไม่คิดเหมือนกันว่าเพื่อนจะหักหลังเราหรือทำเราได้ขนาดนี้เหมือนกันนะมันก็เกินสิ่งที่ตัวทัพฟ้าจะรับได้ในช่วงเวลาสั้นๆแล้วพอมาคุยกันเคลียร์กันมันยิ่งทำให้รู้สึกว่าโอ้โหเพื่อนกูเป็นขนาดนี้เลยเหรอวะแล้วพอเพื่อนมาเจอรถชนคือใจมันยังรักเพื่อนอยู่ไงเราเป็นรูมเมทกันมาตั้งนานเนาะแล้วพอเห็นอินทูเห็นยาสังหรณ์ว่าแบบว่าตัวของเพื่อนจะเป็นอะไรก็รีบไปช่วยสุดท้ายเพื่อนก็ช่วยไม่ทันก็ได้ช่วยได้ประมาณนึงมันก็รู้สึกผิดกับตัวเองว่าแบบบางครั้งทำไมต้องเกิดเรื่องแบบนี้ด้วยทำไมเขาต้องอิจฉาเราด้วยทำไมต้องเพื่อนต้องว่าเป็นแบบนี้ด้วยแล้วเราจะช่วยเพื่อนไว้ได้ไหมมันย้อนกลับไปที่เรื่องของตัวอินกับตัวเขาเนาะว่าที่อินเคยบอกว่าเป็นหมอคุณช่วยคนได้แต่ผมเป็นหมอดูคุณช่วยใครไม่ได้เลยเช่นกันครับบางครั้งหมอก็ช่วยใครบางคนไม่ได้เหมือนกันถ้าหากโชคชะตามากระทำให้คนนั้นน่ะถึงจุดหรือชะตาที่เขาควรจะได้รับบางครั้งการเป็นหมอบางทีก็ไม่อาจจะซัพพอร์ตได้ทุกเวลาเหมือนกันหรือไม่สามารถที่จะรักษาใครบางคนได้ตลอดเวลาเหมือนกันมันเป็นโชคชะตาของเขาที่เขาต้องรับแบบนั้นไว้ก็มันก็กลับมาย้อนกลับประโยชน์นั้นแหละว่าจริงๆแล้วหมอก็ไม่ได้สามารถจะช่วยได้ทุกคนที่เขาอยากจะช่วยเช่นกันก็ถือว่าเป็นการเปิดเผยความจริงนะครับผมพร้อมๆกับความสัมพันธ์ของตัวละคร2คนที่แนบแน่นขึ้นแล้วก็รวมถึงการที่เหมือนกับว่ามารู้ว่าออกการก็ชอบวาดเหมือนกันแต่ก็ไม่เคยบอกออกมาก็นั่นแหละฮะนิสัยเดอะมูนคนเป็นเดอะมูนคล้ายๆอินเลยถ้ามองการคืออินหมายความว่าเป็นคนที่รู้สึกอะไรก็ไม่ค่อยพูดเป็นคนเก็บเอาไว้แต่เขาเป็นด้านมืดของความเป็นเดอะมูนนั่นคือเขาเป็นคนที่อิจฉาริษยาขณะที่อินเนี่ยเป็นคนที่ขี้กังวลและขี้น้อยใจรวมถึงการที่รู้สึกว่าคิดไปเองก่อนว่าเขาจะไม่รักคิดในแง่ลบก่อนทั้ง2คนเสียพ่อแม่เหมือนกันนะฮะแล้วก็ถูกเลี้ยงโดย
อินเนี่ยเลี้ยงด้วยตัวคนเดียวเพราะโตแล้วส่วนการเนี่ยถูกเลี้ยงด้วยคุณลุงเพราะฉะนั้นมันจะมีความละไมคล้ายเนาะมีความอาภัพอยู่แล้วและเดอะมูนเนี่ยมันเป็นไพ่ประจำราศีมีนด้วยราศีมีนก็แปลว่าราศีที่คนเขาอะรักกันยากอยู่แล้วมีความรักยากก็คือ2คนเนี่ยมันมีความรักยากทั้งคู่ในเชิงความรักอยู่แล้วก็ไม่แปลกที่น้องอินมันจะกว่าจะเจอหมอทำนี่ก็ใช้เวลานานโขอยู่แต่นั่นแหละชอบมากการเขียนบทของพี่จ๋านะครับความรู้สึกคือเวลาเราดูซีรีส์แบบนี้มันเหมือนมีความฮิวใจอ่ะเราเหมือนเราดูมาตาลาดาบทพูดดีๆบทพูดฮิวๆนะคะเลิฟซีนก็น่ารักเลิฟซีนก็ดีนะฉากที่ต้องชมจิมมี่กับซีก็คือว่าฉากที่เขารับส่งกันนะตอนที่เขาเล่นตอนที่หมอจิมแบบร้องไห้ที่เพื่อนตัวเองมาเป็นเจอสภาพแบบนี้แล้วก็พอเข้ามากอดปุ๊บน้ำตามันก็แตกลงไปเลยนะครับผมแล้วก็แบบว่ามีอะไรให้แบบอินช่วยไหมให้อินอยู่ข้างๆอินทูแปลว่าดวงจันทร์นะฮะตัวเขาแปลว่าดวงจันทร์อยู่แล้วก็เลยโอเคกอดกันแล้วก็แบบฉากที่หมอจิมร้องไห้คือแบบใส่เต็มมากใส่สุดมากแล้วมันค่อยๆบิวมาจากต้นแล้วมาปลายอ่ะแล้วรู้สึกว่า2คนนี้เป็น2คนที่เราพูดไปหลายครั้งแล้วว่าเป็น2คนที่การแสดงดีมากๆใน GMTV เนาะแล้วก็ไม่ผิดจริงๆก็คือเป็น2คนที่การแสดงจริงๆแล้วเขารับส่งกันดีมากยิ่งไปฟังพี่จ๋ากับผู้กำกับที่พูดในช่องของพี่แฟนบอยเนาะก็คือความรู้สึกคือมันก็เป็นอย่างจริงเหมือนที่เราเห็นนะว่า2คนเป็นคนที่ทำการบ้านเยอะมากจำบทดีมากแล้วคนที่คุณไปอยู่กองถ่ายนอกที่เป็นกองถ่ายแบบนี้แบบของพี่จ๋าเงี้ยบางทีมันมีเรื่องพิสูจน์เยอะนะมันทีมงานที่เขาไม่เคยร่วมงานกับ GMTV มาก่อนเลยนี่คือเรื่องแรกอ่ะเขาเคยร่วมงานกับดาราดังๆช่อง3เคยร่วมงานกับทีมอื่นมาแล้วเขามาเจอเขาก็มีการตั้งความหวังแหละว่าเด็ก2คนนี้จะเล่นได้หรือเปล่าเขาก็มีความตั้งคำถามว่ามันจะโอเคจริงหรอเข้าใจมันจะมีความรู้สึกแบบไกลๆว่ามันเป็นเด็กๆเหล่านี้มันแบบเป็นแค่คู่จิ้นเหรอว่าจะมาเล่นดีหรือเปล่าแต่พอเจอเข้าไปคะฉากนั้นนะฮะที่ซ่อมเก้าอี้กันก็คือรู้เลยว่า2คนนี้เล่นดีจริงแล้วก็ไม่แปลกใจเพราะว่าสิ่งที่เราเห็นมันก็เป็นเครื่องการันตีตั้งแต่เรื่องก่อนละแล้วเรื่องนี้เขาเล่นเก่งขึ้นกว่าเดิมอีกนะครับผมก็เป็นเครื่องการันตีแล้วว่า2คนเนี่ยเล่นกันหรืองานแสดงเขาเล่นกันดีมากๆแล้วเขารับส่งกันดีมากเหมือนที่พี่จ๋าบอกว่าบางฉากเนี่ยถาดแค่ตอนที่ตัวของซีบิลไม่ขึ้นเนี่ยแค่ให้จิมมาพูดบทอ่ะซีก็บิลขึ้นเลยร้องไห้เลยเช่นกันฉากไหนซีบิลไม่ขึ้นก็ให้ตัวของฉากไหนจิมบิลไม่ขึ้นก็ให้ตัวของซีอยู่ข้างๆก็บิลขึ้นเลยเหมือนเมื่อกี้ตอนที่ซีเดินเข้ามาแตะตัวของจิมมี่แล้วก็กอดมาคือแบบแตกเลยน้ำตาแตกเลยหรือเช่นตอนเลิฟซีนอย่างเงี้ยอีกคนนึงเข้าไปหอมไปจูบปากอีกคนนึงพุ่งเข้ามาจูบอ่ะแล้วมันก็ไหลยาวไปได้เลยนะครับเหมือนเป็นเมจิกโมเมนต์ที่แบบว่าฉันตั้งใจอยู่แล้วก็พุ่งเข้าไปเลยหรือจะไปหอมหน้าอกหอมอะไรอย่างเงี้ยคือมันมีหลายๆการหอมที่มันเป็นเมจิกโมเมนต์ที่เขาเล่นกันด้วยกันเองทั้งคู่และจะเห็นแบบตัวอย่างจะแบบเบื้องหลังจะเห็นเหมือนเขาอยากจะดีไซน์ฉากต่างๆว่าหรือผมควรแบบนี้หรือผมควรแบบนี้อะไรเงี้ยซึ่งมันคือการที่แบบต้องบอกว่ามันเป็นการแสดงที่ดีด้วยรวมถึงการเป็นคู่พาร์ทเนอร์ที่ดีด้วยครับพอเป็นคู่พาร์ทเนอร์ที่ดีเป็นการแสดงที่ดีมันเลยรับส่งกันได้ดีมากๆคนนึงส่งแบบนึงอีกคนนึงรับแบบนึงแล้วรู้เลยว่าอีกคนจะเล่นยังไงจะส่งยังไงจะรับยังไงคือแบบมันเป็นความเป็นโคเวิร์กเกอร์แล้วกันแล้วก็เป็นความเป็นพาร์ทเนอร์ที่มันทำงานร่วมกันได้แบบอย่างลงตัวเหมือนจิ๊กซอว์ที่แบบต่อกลึกแล้วก็ลงตัวมากๆเข้ากันมากอ่ะจังหวะเลิฟซีนเนี่ยรู้เลยว่าเป็นคนที่เข้ากันมากรวมถึงแบบเล่นกันแบบว่าตอนที่แบบว่าจะถ่ายรูปจับมือนี่คือรู้เลยนะว่า2คนนี้ซิงกันมาเพราะว่าจ้องตาใส่ตารอยยิ้มจะหอมหัวแกล้งกันคือมันเป็นฟิลที่เหมือนเป็นคู่แฟนกันอ่ะเป็นคนที่แบบเขาเล่นกันเหมือนจนซิงกันแล้วอ่ะถ้ามองเป็นการแสดงคือเขาเล่นกันแบบเก่งมากนะถ้ามองเป็นเรื่องจริงก็ไม่รู้ละตัวใครตัวมันอ่ะนั่นแหละครับนี่คือ EP 9 เนาะ EP หน้าเนี่ยมันมีเรื่องปมปัญหาของพ่ออยู่แล้วก็คิดว่าน่าจะมีขอแต่งงานแน่นอนเพราะคุณแม่บอกว่าแม่ชูสมาตั้งแต่แรกแล้วลูกแม่นี่แก้ตัวทันนะจ๊ะเห็นก่อนหน้านี้เชียร์น้องว่านใหญ่เกือบไปแล้วนะฮะเดี๋ยวแม่ชูสหนูมาตั้งแต่แรกแล้วแต่ไม่รู้ประเด็นของคุณพ่อคืออะไรก็เลยการทำให้คุณพ่อดูแบบไม่ขุนเคืองขุนข้องหม่องใจต้องรอดู EP หน้าอันนี้พี่แอมก็ไม่แน่ใจเหมือนกันเดาไม่ออกเพราะว่าเห็นคุณพ่อทำทรงโกรธมาหลายตอนแล้วแต่ก็ไม่เคยพูดออกมาสักทีว่ามีปัญหาอะไรกันนะฮะEP หน้าตอนจบ Final EP เดี๋ยวไว้เจอกันในวันงานนะฮะใครไปงานน่าจะเจอพี่แฮมเนาะถ้าพี่แฮมไม่ติดอะไรนะถ้าพี่แฮมติดพี่แฮมไปวันจันทร์แน่ๆแต่ถ้าวันอาทิตย์พี่แฮมติดอะไรอาจจะไม่ได้ไปแต่ถ้าใครไปวันจันทร์เจอพี่แฮมแน่ๆนะครับผมแต่วันอาทิตย์เนี่ยยังไม่ชัวร์แต่ถ้าไม่ติดเจอกันแน่นอนนะโอเคแล้วก็คงจะได้ไปดูตอนจบด้วยกันเนาะถ้าไพ่ได้ทันเดี๋ยวเราถือไพ่ไปเปิดกันเล่นๆตอนหน้างานดีกว่าแต่ถ้าไม่ได้ทันคิดว่าไม่ทันสำหรับพี่แฮมมองว่าคิดว่าไม่ทันคิดว่าไพ่จะมาทีหลังอีกนะฮะเดี๋ยวเราเข้าไปเปิดเล่นกันในไลฟ์แล้วกันเนาะโอเค EP หน้าใครเจอพี่แฮมถามไปงานของท
ทำไมไทยทัพไฟนอลปาร์ตี้นะครับถ้าเจอพี่แฮมทักทายกันได้นะยิ้มได้เลยส่งยิ้มได้เลยบางทีพี่แฮมไม่รู้นะเดินเข้ามายิ้มพูดคุยได้เลยนะยิ้มแย้มใส่กันได้เลยเดี๋ยวยิ้มตอบแน่นอนนะครับผมบางทีไม่กล้ายิ้มตอบเดี๋ยวกลัวหาว่าเป็นบ้ายิ้มอยู่คนเดียวช่วยยิ้มก่อนแล้วกันนะโอเคขอบคุณทุกคนที่ไม่ติดตามกันด้วยวันนี้ประมาณนี้แหละเนาะเรื่องไม่ได้มีอะไรมากมายละความรู้สึกพี่แฮมดูคิดในใจก็ท็อปิกเนี่ยเริ่มซีท็อปิกประเด็นของความเป็นเพื่อนต่างๆที่มันเกิดขึ้นใน EP นี้โอเคครบถ้วนฮะโอเควันนี้ประมาณนี้ขอบคุณอีกครั้งฝากกดไลค์กดแชร์กด subscribe ติดตามที่เสียงทาง YouTube Instagram Twitter แล้วก็ Facebook วันนี้พี่แฮมไปก่อนนะครับบ๊ายบาย